ในโอเตรก็ลองในโอเตรเป็นกองสาวไปเจอเฉลิมจันทร์มาประกอบจุดตรงนี้มันยังมาแห่มาตามเสน่ห์โอเตรบิชปงเซอร์ปรอวินเซตุนนึบซุปเปอร์มาร์เก็ต